English for Communication by Maixiong Channel. Unit 4. Welcoming. Pronunciation by native speaker, British. สบายดีพบกับข้าพเจ้าหมายส่งตรงนำวงในช่อง YouTube Maixiong Channel พบกันมื้อนี้พวกเราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษนำกันเนาะซึ่งต่อจากบทเรียนบทที่3พวกเราได้เรียนกันมาแล้วเนาะในช่อง YouTube ซึ่งน้องๆท่านใดที่บ่ทันได้เรียนก็กลับคืนไปเบิ่งได้เนาะบทเรียนบทที่1บทที่2บทที่3เนาะวันนี้พวกเราจะมาเรียนบทที่4ซึ่งมีหัวเรื่องว่า welcoming หรือว่าแปลเป็นภาษาลาวก็คือการต้อนรับแขกเนาะซึ่งจะเป็นจังไดนะเราไปเรียนนำกันเลยวันนี้เนาะในเมื่อแขกเขามาหยามเฮาเนาะคำทำอีทที่เฮาควรจะกล่าวขอบใจเขาเนาะที่เขาเจ้ายังมาเยี่ยมยามเฮาบ่หรือว่าเขาเจ้ามาหาเฮาเนาะภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าใดๆเนาะเขาก็จะใช้คำนี้เลยเนาะ Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you for coming แปลว่าขอบใจที่มาหาเนาะก็คือเขาจะมาหาเฮาหรือจะมาเยี่ยมยามเฮาเนาะเขาจะใช้คำต่อไปนี้ก็ได้เนาะ I'm so glad that you could come. I'm so glad that you could come แปลว่าค่อยดีใจที่เจ้าหรือว่าพวกเจ้าเนาะสามารถมาหยามค่อยได้และใช้คำต่อไปเนาะ I'm so happy to see you here. ถ้าว่าค่อยดีใจที่ได้พบเจ้าในที่นี้แสดงว่าจะใช้ในกรณีที่ว่าเฮาไปบ่อนใดบ่อนหนึ่งเนาะสมมุติเฮาไปงานใดหนึ่งซะนะแล้วเฮาก็พบหมู่เพื่อนเฮาคือกันนะหรือว่าหมู่เพื่อนเขามาหาเฮาที่นั้นและเฮาถูกเชิญไปนะเฮาก็สามารถเว้าได้ว่าค่อยดีใจที่ได้พบเจ้าในที่นี้เนาะหรือว่าค่อยดีใจที่ได้พบพวกเจ้าในที่นี้เวลาหมู่มาหยามเฮาที่เฮือนเฮาเนาะหรือว่าที่บ้านเฮานะเฮาจะเขาเจ้ามาฮอดข้างนอกแล้วนะเฮาก็ว่าเชิญเข้ามาข้างในเลยนะเชิญเข้ามาในเฮือนเลยนะภาษาอังกฤษจะเว้าได้เนาะภาษาอังกฤษจะใช้คำนี้เลยเนาะ Please come in. ภาษาอังกฤษก็ใช้คำง่ายๆเลยเนาะก็คือ please come in please ก็คือกรุณาเนาะ come ก็คือมาเนาะ in ก็คือข้างในตามตัวเลยเนาะก็คือกรุณาเข้ามาข้างในเลยเนาะนะเวลาเขาเข้ามาแล้วนะเฮาก็อยากเชิญเขาเจ้านั่งเฮาจะเว้าได้เนาะภาษาอังกฤษถ้าเป็นหมู่คู่เฮาเนาะเฮาใช้คำนี้เลยเนาะถ้าแบบเป็นกันเองได้นะเฮาใช้คำนี้เลย Take a seat. take a seat เนาะเอาฟังอีกทีนึง Take a seat. take a seat แต่ถ้าว่าเป็นผู้ใหญ่ได้เนาะหรือว่าเป็นหัวหน้าได้นะเฮาอยากว่าให้มันสุภาพได้นะเฮาจะมีคำว่า please มานำหน้าเนาะก็คือแบบนี้เลยเนาะ Please take a seat. please take a seat เอาฟังอีกทีนึง Please take a seat. กรุณานั่งก่อนหรือว่าเชิญนั่งเนาะวันนี้เวลาเฮาเชิญเขาเจ้านั่งแล้วนะเฮาก็อยากหาน้ำดื่มหาอย่างเป็นอาจจะเป็นกาแฟบ่แม่นบ่เป็นน้ำชาบ่หรือว่าอาจจะเป็นเป๊ปซี่ก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นน้ำดื่มน้ำเปล่าก็ได้เนาะน้ำหมักไม้ก็ได้เนาะเฮาอยากหาให้เขาเจ้าดื่มนะแต่เฮาอยากรู้ว่าเขาเจ้าต้องการดื่มบ่เนาะเขาเจ้าอยากดื่มบ่นะเฮาจะใช้คำนี้เลยเนาะ Would you like to have something to drink? Would you like to have something to drink? Would you like to have something to drink แปลว่าเจ้าต้องการดื่มอีหยังบ่เนาะบัดนี้หรือว่าเฮาจะใช้คำนี้ก็ได้เนาะค่อยหาน้ำดื่มใดนึงให้เจ้าดื่มเนาะเฮายังบ่ได้บอกว่าเป็นน้ำหยังเนาะ Can I get you something to drink? Can I get you something to drink? แบบนี้ก็ได้เนาะแบบนี้จะใช้ลักษณะอยากเป็นกันเองได้นิดนึงเนาะเพราะใช้คำว่า can นี่เนาะแปลเป็นกันเองได้แต่ถ้าอยากให้สุภาพกว่านี้เนาะเฮาจะเปลี่ยนคำว่า can นี่เป็น could ก็ได้เนาะ Could I get you something to drink ก็ได้เนาะวันนี้สมมุติเฮาอยากเจ้าจงว่าเจ้าอยากกินน้ำบ่เนาะเจ้าอยากต้องการน้ำดื่มบ่เนาะเฮาใช้คำนี้เลยเนาะ Do you want some water? Do you want some water เจ้าต้องการน้ำดื่มบ่เนาะวันนี้สมมุติว่าเฮาอยากถามว่าเจ้าต้องการกาแฟ1จอกบ่เนาะเว้าได้นะภาษาอังกฤษอันนี้จะเว้าแบบลักษณะอยากสุภาพได้เนาะ Would you like a cup of coffee? เอาฟังอีกทีนึงเนาะ Would you like a cup of coffee? Would you like a cup of coffee แปลว่าเจ้าต้องการดื่มกาแฟจากจอกบ่เนาะ How to answer? วันนี้เวลาเฮาอยากตอบเนาะอยากตอบว่าเขาถามเฮาว่าเจ้าต้องการดื่มบ่นะเฮาจะตอบได้เนาะก็คือถ้าเฮาต้องการดื่มเนาะเฮาก็จะใช้คำนี้เลยเนาะ Yes, please. Yes please ก็คือเดี๋ยวรบกวนด้วยหรือว่าเฮาจะใช้คำว่าเดี๋ยว
กรุณาเอามาให้แด่เนาะแต่ถ้าเราบ่ต้องการดื่มเนาะเพราะว่าเนื่องจากเหตุผลก็คือเราหาก็ดื่มมาเนาะหรือว่าเรายังบ่ทันอยากว่าซั่นซะเราก็สามารถใช้คำนี้เลยเนาะว่า No thank you no thank you ก็คือบ่ต้องหาดอกขอบใจหลายนะหรือว่าได้แล้วขอบใจหลายบัดนี้สมมุติว่าแทนที่เราจะบอกเขาว่าเจ้าต้องการดื่มนี้ดื่มน้ำบ่นะเราอยากถามเขาเจ้าซะว่าเจ้าต้องการดื่มอีหยังนะก็ง่ายๆเลยเนาะใช้คำนี้เลยเนาะ What would you like to drink What would you like to drink ก็คือเจ้าต้องการดื่มอีหยังนะเจ้าต้องการดื่มน้ำหยังบัดนี้สมมุติว่าเราอยากมีตัวเลือกให้เขาเจ้าเนาะมีตัวเลือกว่ามีน้ำชาได้มีกาแฟได้นะเราจะให้เขาเจ้าเลือกว่าเขาเจ้าอยากกินน้ำหยังเนาะเราใช้คำนี้เลยเนาะ Would you like tea or coffee Would you like tea or coffee แปลว่าเจ้าอยากได้น้ำชาบ่หรือว่าเจ้าอยากได้กาแฟวันนี้เวลาเราตอบเนาะสมมุติว่าเขาถามว่าเจ้าอยากได้อีหยังนะเราสิตอบได้เนาะ A cup of tea please สมมุติเราอยากได้น้ำชาซะเราก็ใช้คำนี้เลยเนาะ A cup of tea please เนาะเอาฟังอีกทีนึง A cup of tea please และเขาถามว่าเจ้าอยากได้ชาหรือกาแฟตอบคำถามที่2ที่เขาถามมาว่าเจ้าอยากได้น้ำชาหรืออยากได้กาแฟเป็นบอกเราอยากได้กาแฟเราก็ตอบตัวนี้เลย Coffee please Coffee please ก็คือขอเป็นกาแฟเด้อเนาะวันนี้เวลาหมู่มายามเฮาเนาะเฮาก็บ่อยากให้หมู่เกรงใจเฮานะเฮาก็อยากให้หมู่อยู่แบบสบายๆโลดนะเฮาจะใช้คำว่าใดๆเนาะก็คือใช้คำนี้เลยเนาะง่ายๆเลยเนาะ Please make yourself comfortable เอาอีกทีนึง Please make yourself comfortable Please make yourself comfortable ก็คือทำตัวสบายๆเลยเด้อนะเป็นกันเองเด้อทำตัวสบายเหมือนอยู่บ้านเจ้าเลยเด้อหรือว่าอยู่บ้านตนเองเลยเด้อเนาะภาษาอังกฤษเขาจะว่าใช้คำนี้เลยเนาะ Please make yourself at home Please make yourself at home เอาฟังอีกทีนึงฟังเจ้าของภาษาเขาเว้าเนาะ Please make yourself at home วันนี้ก็คือแปลว่าทำตัวสบายเหมือนอยู่บ้านตนเองเลยเด้อเนาะอันนี้อยากอธิบายนิดนึงเนาะ yourself มันจะมีลงท้ายตัว f นี้เลยไปโต้กับตัว a นี้เนาะก็คือ self at อันนี้เราฟังแล้วมันจะมีเสียงตัว f นี้ไปโต้กับตัว a ตัวนี้เนาะซึ่งมันจะเฮ็ดให้เสียงตัวนี้ลิงก์กันเนาะเดี๋ยวฟังอีกทีนึง Please make yourself at home Please make yourself at home นั่นบอกมาโต้เนาะสมมุติว่าเฮามีเพื่อนร่วมงานเฮาเนาะเฮาก็ประกาศรับสมัครพนักงานมาใหม่มาผู้นึงนะเฮาอยากต้อนรับเพื่อนร่วมงานใหม่หั่นนะเฮาจะเว้าในใดเนาะก็คือจะเว้าคำง่ายๆก็คือจะเว้าแบบนี้เลยเนาะ Welcome to our team Welcome to our team หมายความว่ายินดีต้อนรับสู่ทีมงานของพวกเฮาแล้วสมมุติเราอยากเว้าเป็นเว้าชื่อพร้อมเนาะเราจะใช้คำนี้เลยเนาะ Let's welcome to our team สมมุติว่าเรามีชื่อแล้วนะว่าผู้นั้นมีชื่อหยังนะเราก็มาตื้มใส่มอนจ้ำๆเม็ดนี้เนาะจ้ำ3เม็ดนี้เนาะเราก็เว้าเลยนะว่า Let's welcome to our team ก็คือยินดีต้อนรับท่านหยังเนาะใส่ชื่อใส่เนาะแล้วก็สู่ทีมงานของพวกเฮาเนาะอันนี้ไปต่อเนาะสมมุติว่าเราอยากว่าหวังว่าเราจะเบิ่งบานม่วนซื่นเฮ็ดเวียกกับพวกเฮาเนาะเราก็ต้องใช้คำนี้เลยเนาะ We hope that she will enjoy working with our team We hope that she will enjoy working with our team แปลว่าพวกเฮาหวังว่าเนาะเราจะม่วนซื่นเนาะเฮ็ดเวียกกับทีมงานของพวกเฮาเนาะตัวนี้นะตัว she นี่น่ะเนาะเราสามารถใส่ว่า you ก็ได้เนาะว่าเจ้านะสมมุติค่อยหวังว่าเจ้าจะมีความสุขนะพวกเขาหวังว่าเจ้าจะมีความสุขเฮ็ดเวียกกับทีมงานพวกเขานะใส่ได้หมดหรือว่าเป็นผู้ชายก็คือ he มาใส่นี่เลยเนาะถ้าว่าเป็นผู้หญิงก็ใส่ she นี่แหละเนาะแล้วถ้าว่าเป็นเขาอยากว่าหวังว่าเจ้าจะมีความสุขเฮ็ดเวียกกับพวกเขานะใส่ you ใส่นี่เลยเนาะใช้ได้เหมือนเนาะหรือว่าใส่ชื่อคนก็ยังได้เลยเนาะนี่นะก็ถือว่ามาฮอดตอนจบแล้วเนาะจบบทที่4เนาะเป็นบทเรียนที่เราต้อนรับแขกหรือว่าต้อนรับเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาหาเราใหม่ๆเนาะ
Please consider to subscribe to learn more from YouTube, Maixiong Channel, Facebook fan page, Learn English in Fun Ways. I look forward to seeing you soon. Thank you. ถ้าท่านคิดว่าเนาะคลิปของข้าพเจ้านี่มีประโยชน์แล้วก็ท่านอาจจะได้แล้วนะแต่ว่าจะมีคนอื่นๆที่เป็นคนลาวเฮาเนาะที่เขายังบ่ทันได้ภาษาอังกฤษตัวนี้นะและคิดว่าเป็นประโยชน์แก่เขาเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราได้เนาะขอบใจหลาย